สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวเรามาใส่ติดโชคอัพอะไรอย่างนี้เลยมันมีโชคอัพอย่างนี้นี่เลยตรงนี้เป็นส่วนโชคอัพนี่ก็จะเปิดนี่ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนคอนเทนเนอร์นี่อย่างนี้อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้เป็นคอนเทนเนอร์ติดก็ติดไปตรงนี้นี่เกจโรส่วนตรงนี้ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ด้านหลัง2 ตัวด้านใต้นี่โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่ามันเป็นยังไงโอเคก็ประมาณนี้นะครับแค่นี้แหละสวัสดีครับ